ยุโรปบังคับให้เอเชียถ่ายทอดเทคโนโลยีสื่อต่างประเทศรายงานเรื่องพิลึกว่าสหภาพยุโรปจะบังคับให้บริษัทจีนถ่ายทอดเทคโนโลยีชั้นสูงโอนทรัพย์สินทางปัญญาให้กับธุรกิจในยุโรปโดยกำหนดข้อบังคับให้ธุรกิจจีนต้องตั้งโรงงานในยุโรปและถ่ายทอดความรู้ด้านเทคโนโลยีโดยจะเริ่มต้นจากอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ไฟฟ้าแล้วจะขยายไปในเทคโนโลยีอื่นๆที่จีนก้าวล้ำสมัยกว่าบริษัทน็อตโวลต์ผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่ของสวีเดนสหภาพยุโรปกำลังเผชิญกับภาวะล้มละลายเนื่องจากบริษัทกำลังดิ้นรนหาเทคโนโลยีเพื่อการผลิตเมื่อตุลาคม 2567 ที่ผ่านมาคณะกรรมาการยุโรปเพิ่มการเก็บภาษีรถยนต์ไฟฟ้าของจีนสูงถึง 35% นอกเหนือจากการจัดเก็บภาษี 10% ที่มีอยู่เดิมและกำหนดให้ชิ้นส่วนในเครื่องอิเล็กโทรไลเซอร์ที่ใช้ในการผลิตไฮโดรเจนสามารถนำเข้าจากจีนได้เพียง 25% เท่านั้นสร้างความกังวลเพิ่มมากขึ้นในความอ่อนแอของเศรษฐกิจสหภาพยุโรปและความสามารถของบริษัทต่างๆที่ต้องการพึ่งพาเทคโนโลยีและการนำเข้าสินค้าราคาถูกจากจีนบริษัทไฮเทคต่างๆของจีนเช่นบริษัท CATL ผู้ผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดในโลกตั้งกิกะแบตเตอรี่ลงทุนหลายพันล้านยูโรสร้างโรงงานในฮังการีแต่ยกเลิกสร้างไปแล้วในเยอรมนีบริษัท Envision Energy ในเซี่ยงไฮ้ลงทุนหลายร้อยล้านยูโรสร้างโรงงานในสเปนและฝรั่งเศสแบตเตอรี่เป็นส่วนสำคัญของยานพาหนะรถยนต์ไฟฟ้าคิดเป็นต้นทุนมากกว่า1 ใน 3ทำให้การผลิตแบตเตอรี่มีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ในยุโรปที่พยายามเปลี่ยนไปใช้รุ่นที่สร้างมลพิษน้อยลงกระทรวงพาณิชย์ของจีนได้เตือนผู้ผลิตรถยนต์ในประเทศไม่ให้ลงทุนจำนวนมากในสหภาพยุโรปและแนะนำให้พวกเขาตั้งสายการผลิตในทวีปนี้เฉพาะสำหรับขั้นตอนการประกอบขั้นสุดท้ายเท่านั้นเพราะความไม่แน่นอนทางการเมืองเมื่อกรกฎาคม 2567 องค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกหรือ WIPO ในสังกัดองค์การสหประชาชาติเผยแพร่รายงานว่าจีนครองแชมป์จดสิทธิบัตรปัญญาประดิษฐ์มากที่สุดในโลกโดยเฉพาะด้าน AI มีมากกว่าสหรัฐถึง 6 เท่ารองลงไปคือเกาหลีใต้ญี่ปุ่นและอินเดียส่วนชาติในสหภาพยุโรปจดสิทธิบัตรเพียงน้อยนิดเท่านั้นปี 2543 จีนจดสิทธิบัตรเพียง 44 รายการเวลา 24 ปีผ่านไปจีนพัฒนาทรัพย์สินทางปัญญามหาศาลส่วนใหญ่จะเป็นด้านคอมพิวเตอร์เซ็นเซอร์เครื่องจักรไฟฟ้าเทคโนโลยีดิจิทัลเภสัชกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพโดยมีสัดส่วนมากถึง 46% ของสิทธิบัตรทั้งโลกรวมกันราว 3.4 ล้านรายการสิ้นปี 2567 นี้จีนจะเป็นผู้นำการส่งออกรายใหญ่ที่สุดของโลกมูลค่า 3.38 ล้านล้านดอลลาร์หรือกว่า 116.6 ล้านล้านบาททิ้งห่างสหรัฐกว่า 169% ที่มูลค่า 2.0 ล้านล้านดอลลาร์และทิ้งยุโรปทั้งทวีปไว้ข้างหลังประเมินว่าการที่ยุโรปเพิ่มการเก็บภาษีศุลกากรนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าของจีนสูงถึง 35% แต่ภาษีนี้จีนไม่ใช่ผู้จ่ายเพราะบริษัทผู้นำเข้าใน EU จะเป็นผู้จ่ายแล้วไปบวกราคาขายกับผู้ซื้อชาวยุโรปด้วยกันเองหวังขูดรีดคนชั้นกลางนำไปสนับสนุนธุรกิจพ่อค้าคนร่ำรวยแต่ไม่ได้ทำให้ราคาสำหรับผู้บริโภคลดลงไม่ได้ช่วยภาคการผลิตยานยนต์ของสหภาพยุโรปให้เติบโตขึ้นผู้ซื้อก็ยังต้องควักกระเป๋าจ่ายราคาแพงยิ่งจะทำให้รถยนต์ที่ผลิตในยุโรปล้นตลาดฉุดให้ยอดขายและกำไรลดลงและทยอยปิดกิจการสุดท้ายก็ต้องหันไปพึ่งพาเทคโนโลยีจีนเช่นแบตเตอรี่ไฟฟ้าเพราะจีนได้เปรียบที่มีแหล่งทรัพยากรสินแร่แร่เอิร์ธหายากที่ยุโรปไม่มีในทวีปดังนั้นไม่ว่าจะทำอย่างไรเทคโนโลยีจีนย่อมมีต้นทุนถูกกว่ายุโรปเคยมีสิทธิบัตรทรัพย์สินทางปัญญามากที่สุดในโลกแต่พวกเขาตกหล่มสงครามยาวนานเกินไปทำให้สูญเสียเงินทุนและโอกาสสนับสนุนความคิดสิ่งประดิษฐ์ต่างๆในขณะที่จีนไม่มีสงครามที่ใดเลยทำให้พลเมืองมีความคิดสร้างสรรค์จดสิทธิบัตรนวัตกรรมแซงหน้าสหรัฐและยุโรปไปไกลหลายช่วงตัวจนต้องบังคับให้จีนถ่ายทอดเทคโนโลยีชั้นสูงโอนทรัพย์สินทางปัญญาให้กับธุรกิจในยุโรปนั่นเองโปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป